สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องดงดอกไม้ทางช่องวัน31ละครแนวดราม่าจากบทประพันธ์ของนันทนาวีรชนผลงานจากค่ายเช้ง2561ในโลกปัจจุบันที่หญิงชายต่างมีสิทธิ์และศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันแต่ในความเป็นจริงยังมีผู้หญิงอีกมากที่ถูกลดทอนคุณค่าให้กลายเป็นเพียงดอกไม้ที่สวยงามแต่ก็อ่อนแอมีประโยชน์เพียงแค่ให้ความสดชื่นหอมหวานแก่ผู้ชายบางคนที่เห็นแก่ตัวก่อนจะโยนทิ้งอย่างไม่ใยดีเมื่อหมดคุณค่าพงษ์ดนัยทายาทคนโตของสกลบุญทโยวาทเศรษฐีระดับต้นๆผู้เป็นเจ้าของอาณาจักรธุรกิจนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศก่อนที่จะขยับมาทำห้างสรรพสินค้าและพัฒนาที่ดินในภายหลังความมั่นคงร่ำรวยของตระกูลและการที่เขากลายเป็นผู้รับช่วงต่ออาณาจักรธุรกิจที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องพงษ์ดนัยจึงเป็นหนุ่มเนื้อหอมที่ถูกสังคมจับตามองและอย่างได้ชื่อว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ที่จะมีอิทธิพลเป็นอย่างมากต่อไปในอนาคตยิ่งพอรวมเข้ากับรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาบุคลิกของการเป็นหนุ่มสังคมที่มีเสน่ห์และนิสัยใจคอที่ชอบเทคแคร์คนพงษ์ดนัยจึงเป็นชายหนุ่มในฝันแสนเพอร์เฟกต์ของหญิงสาวหลายคนไปโดยปริยายพงษ์ดนัยคบหาผู้หญิงหลายคนพร้อมกันและมองพวกเธอเหล่านั้นไม่ต่างกับดอกไม้ที่มีไว้ประดับชีวิตของเขาซึ่งผู้หญิงหลายคนต่างก็ล้วนยินดีที่จะเป็นดอกไม้เขาเด็ดทิ้งบางก็เพื่อแลกกับความโก้หรูและความสุขสบายที่เขามอบให้ชั่วครู่ชั่วคราวบางก็หลงรักในความอบอุ่นโรแมนติกซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เขามีบางก็อยากใกล้ชิดเขาเพื่อต้องการหยิบยืมอำนาจและบารมีและก็มีไม่น้อยที่หวังไกลว่าจะได้เป็นภรรยาของเขาซึ่งคงจะโชคดีไม่ต่างอะไรกับซินเดอเรลล่าที่ได้แต่งงานกับเจ้าชายรูปงามแต่ภายใต้เปลือกนอกที่ดูดีและไร้ที่ติกลับมีหลุมดำเล็กๆที่ซุกซ่อนอยู่ในก้นบึ้งจิตใจของพงษ์ดนัยอันเป็นผลพวงมาจากการเลี้ยงดูของบิดาซึ่งใช้อำนาจกดข่มเขาไว้ตั้งแต่เด็กพงษ์ดนัยถูกสกลผู้เป็นพ่อดุด่าเสมอว่าไม่เคยทำอะไรได้ดีพอเขาไม่เคยได้รับความรักและคำชื่นชมจากบิดามีแต่สายตาและน้ำเสียงที่แสดงถึงความผิดหวังหนำซ้ำเขายังถูกเอาไปเปรียบเทียบกับบุญพเรศน้องชายต่างมารดาแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นแค่ลูกเมียน้อยและไม่มีอะไรสู้เขาได้เลยแต่ลึกๆพงษ์ดนัยกลับรู้สึกอยู่เสมอว่าตัวเขาด้อยกว่าน้องแม้พงษ์ดนัยจะมีถิ่นสมรเกลียวเกตและบัวรินเป็นภรรยาอยู่แล้วแต่ก็ยังพยายามจีบชิดสมัยทนายฝึกหัดสาวที่ทำงานกับบุญพเรศด้วยเรื่องของการฟ้องหย่าระหว่างพงษ์ดนัยและภรรยาทำให้บุญพเรศต้องรับว่าความให้ชิดสมัยเมื่อเห็นท่าแท้ของพงษ์ดนัยจึงไปว่าความให้กับฝั่งภรรยาของพงษ์ดนัยฝ่ายพงษ์ดนัยด้วยความเจ้าชู้ทำให้เกิดเหตุร้ายตามมาอย่างที่เขาคาดไม่ถึงโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่หนึ่งพุทธิชัยรับบทเป็นพงษ์ดนัยลูกชายคนโตของตระกูลบุญทโยวาทเป็นหนุ่มเนื้อหอมที่ทุกคนจับตามองได้ชื่อว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมากด้วยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาและนิสัยใจคอที่ชอบเทคแคร์คนอื่นทำให้พงษ์ดนัยเป็นหนุ่มในฝันของสาวๆไปโดยปริยายแต่ด้วยความเจ้าชู้ทำให้พงษ์ดนัยมีภรรยาหลายคนทำให้เขาต้องเจอกับจุดจบที่เกินจะคาดเดาคนที่สองนิวทิติภูมิรับบทเป็นบุญพเรศบุตรชายคนหนึ่งของตระกูลบุญทโยวาทเป็นลูกของกลิ่นจันทร์และเป็นน้องชาย
ต่างมารดากับพงษ์ดนัยเรียนจบนิติและเป็นทนายมือหนึ่งแม้ว่าดูจากภายนอกบุญพเรศจะไม่สามารถสู้อะไรพงษ์ดนัยได้เลยแต่พงษ์ดนัยกลับรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าน้องเสมอเพราะพ่อของเขามาจะเอาบุญพเรศมาเปรียบเทียบกับพงษ์ดนัยเสมอคนที่3พิมพ์ประภารับบทเป็นชิดสมัยเป็นคนแจ่มใสมั่นใจในตัวเองไม่ยอมคนรักในความถูกต้องซึ่งชิดสมัยเป็นนักศึกษาจบนิติหมาดๆที่มาทำงานในสำนักทนายความที่บุญพเรศทำงานอยู่เมื่อบุญพเรศต้องมาว่าความให้กับพงษ์ดนัยทำให้พงษ์ดนัยมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับชิดสมัยพงษ์ดนัยสนใจชิดสมัยมากยิ่งบุญพเรศพยายามขัดขวางพงษ์ดนัยมากเท่าไหร่พงษ์ดนัยก็ยิ่งอยากเอาชนะส่วนชิดสมัยเองเมื่อบุญพเรศยิ่งห้ามเธอก็ยิ่งต่อต้านและทะนงตนว่าไม่มีทางตกบ่วงของพงษ์ดนัยและการพบปะกับพงษ์ดนัยหลายครั้งจนทำให้ชิดสมัยอ่อนไหวในที่สุดคนที่4เบนปุญญาพรรับบทเป็นถิ่นสมรเป็นภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกับพงษ์ดนัยเป็นคนชอบเอาชนะถิ่นสมรต้องการให้พงษ์ดนัยอยู่กับเธอไปตลอดชีวิตโดยยึดแค่ทะเบียนสมรสเป็นหลักเธอพยายามเอาชนะผู้หญิงทุกคนที่พยายามเข้ามาเป็นเมียอีกคนของพงษ์ดนัยคนที่5พิงกี้สาวิการับบทเป็นเกลียวเกตเป็นภรรยาอีกคนของพงษ์ดนัยเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งมีจุดมุ่งหมายของตัวเองที่ชัดเจนอยากจะมีหน้าที่การงานที่ดีทุกอย่างเป็นผู้หญิงอีกคนที่มียอมเมียทุกคนของพงษ์ดนัยพยายามทำตัวเองให้เด่นและเป็นคนสำคัญที่ทุกคนต้องให้ความเคารพเสมอและคนที่6มิวรักนารารับบทเป็นบัวรินเป็นคนรับใช้ในบ้านเธอมีความทะเยอทะยานจนได้เป็นเมียอีกคนของพงษ์ดนัยเมื่อเกียวเกตรู้เรื่องบัวรินกับพงษ์ดนัยก็อาละวาดถึงขั้นตบตีแต่บัวรินไม่ยอมเพราะคิดว่าตนก็เป็นเมียคนหนึ่งของพงษ์ดนัยจนทำให้เกียวเกตและถิ่นสมรมีเรื่องกับบัวรินทุกครั้งที่มีโอกาสจุดเริ่มต้นของการฟาดฟันเชือดเฉือนเพียงเพราะผู้ชายคนหนึ่งที่มองผู้หญิงเป็นเพียงแค่ดอกไม้เมื่อผู้ชายไม่ได้หลงรักดอกไม้เพียงดอกเดียวแต่เพื่อเป็นหนึ่งเดียวในดงดอกไม้สงครามแห่งการแย่งชิงฟาดฟันให้กรีบกระจายจึงเกิดขึ้นติดตามชมกันได้ในละครเรื่องดงดอกไม้ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นาทีออกอากาศตอนแรกวันอังคารที่ 29 พฤศจิกายนค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็ติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย